เมื่อพูดถึงการทำนวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนั้นมักจะมีคำถามที่ว่าเราจะปกป้องสิ่งประดิษฐ์นั้นจากการลอกเลียนแบบได้ยังไงและหลายๆคำตอบที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆก็คือการนำสิ่งประดิษฐ์ดังกล่าวไปยื่นจดสิทธิบัตรแต่รู้หรือไม่ว่าประเทศไทยนั้นมีพระราชบัญญัติสิทธิบัตรมาตั้งแต่ปี 2522 และได้มีการแก้ไขอีก 2 ครั้งโดยล่าสุดได้มีการเสนอร่างแก้ไขไปเมื่อปลายปี 2563 โดยร่างแก้ไขดังกล่าวยังไม่บังคับใช้เนื่องจากยังอยู่ในระหว่างกระบวนการแก้ไขกฎหมายในวันนี้เบเกอร์แมคเคนซี่จะมาสรุปประเด็นสำคัญในร่างพระราชบัญญัติสิทธิบัตรดังกล่าวกันค่ะสวัสดีครับผมธนกฤษตั้งบูรณากิจครับสวัสดีค่ะรดีมาดามุ่งการดีค่ะครับวันนี้เราจะนำส่วนสำคัญของการแก้ไขมาเล่าให้ฟังกันนะครับค่ะสำหรับร่างแก้ไขพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะมุ่งเน้นในการปรับปรุงกระบวนการรับโจทย์สิทธิบัตรให้มีความรวดเร็วมีประสิทธิภาพรวมถึงมีความเป็นสากลมากยิ่งขึ้นค่ะที่บอกว่ามีการปรับปรุงแก้ไขกระบวนการมีการแก้ไขในส่วนไหนบ้างครับค่ะสำหรับร่างแก้ไขพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะมีการกำหนดระยะเวลาของการประกาศโฆษณารวมถึงมีการกำหนดให้มีการประกาศโฆษณา2 ครั้งด้วยกันค่ะโดยจากเดิมเมื่อยื่นคำขอเข้าไปแล้วนั้นคำขอดังกล่าวจะถูกตรวจสอบเบื้องต้นและประกาศโฆษณาคำขอรับสิทธิบัตรโดยไม่มีการกำหนดระยะเวลาของการตรวจสอบค่ะแต่สำหรับร่างสิทธิบัตรฉบับใหม่นี้ได้มีการกำหนดให้ต้องมีการประกาศโฆษณาเมื่อสิ้นสุดระยะเวลา18 เดือนโดยไม่ชักช้านับจากวันที่ยื่นคำขอค่ะดีเลยนะครับที่ได้มีการกำหนดระยะเวลาที่แน่นอนสำหรับการประกาศโฆษณาแล้วยังมีส่วนไหนไหมครับที่มันจะช่วยให้ระยะเวลาสั้นลงนะครับค่ะสำหรับในร่างพระราชบัญญัติแก้ไขฉบับใหม่นี้นะคะก็ได้มีการล่นระยะเวลาของการร้องขอให้ตรวจสอบการประดิษฐ์ลงค่ะโดยที่ในร่างแก้ไขฉบับใหม่นี้กำหนดให้ผู้ขอเนี่ยจะต้องมีการร้องขอให้ตรวจสอบการประดิษฐ์ภายในระยะเวลา3 ปีนับจากวันที่ยื่นคำขอแต่ถ้าเกิดเป็นตามกฎหมายปัจจุบันนะคะผู้ขอรับสิทธิบัตรเนี่ยค่ะจะต้องร้องขอให้มีการตรวจสอบการประดิษฐ์ภายในระยะเวลา5 ปีนับจากวันที่ประกาศโฆษณาค่ะถือว่าช่วยทำให้กระบวนการเร็วขึ้นได้มากเลยนะครับนอกจากลดระยะเวลาแล้วยังยอมให้มีการขอให้ตรวจสอบการประดิษฐ์ตั้งแต่ยื่นคำขอเลยด้วยแต่ผมยังได้ข่าวมาว่าร่างพรบฉบับนี้เนี่ยมีการแก้ไขเรื่องขั้นตอนการคัดค้านและยังมีการเพิ่มช่องทางของ Third Party Observation เข้ามาด้วยใช่ไหมครับรบกวนช่วยอธิบายรายละเอียดนิดนึงได้ไหมครับว่ามันเป็นยังไงได้ค่ะขออ้างอิงจากกระบวนการเดิมก่อนนะคะโดยเมื่อมีการประกาศโฆษณาแล้วการยื่นคัดค้านคำขอรับสิทธิบัตรสามารถดำเนินการได้ภายใน90 วันแต่ตามร่างแก้ไขฉบับใหม่นี้การคัดค้านจะทำได้ก็ต่อเมื่อมีการประกาศโฆษณาครั้งที่2แล้วค่ะและจะต้องทำภายในกรอบระยะเวลาเดิมคือ90 วันค่ะอย่างไรก็ตามร่างแก้ไขฉบับนี้เมื่อได้มีการประกาศโฆษณาครั้งที่1ไปแล้วร่างพระราชบัญญัติฉบับใหม่ได้เปิดโอกาสให้มี Third Party Observation ได้ค่ะโดยบุคคลใดก็ตามสามารถส่งเอกสารที่เกี่ยวข้องที่ได้มีการเปิดเผยไว้ก่อนวันที่ยื่นคำขอรับสิทธิบัตรนั้นให้แก่ผู้ตรวจสอบได้สำหรับเป็นข้อมูลเพิ่มเติมให้กับผู้ตรวจสอบในการพิจารณาคำขอรับสิทธิบัตรค่ะแล้วจริงหรือไม่ครับที่ในร่างแก้ไขฉบับนี้นะครับผู้ขอรับสิทธิบัตรสามารถแยกคำขอรับสิทธิบัตรที่ยื่นไปแล้วเพื่อไปยื่นคำขอรับสิทธิบัตรอีกฉบับหรือที่เรียกว่า divisional application ครับถูกต้องแล้วค่ะคือในพระราชบัญญัติฉบับปัจจุบันนั้นการจะแยกคำขอรับสิทธิบัตรเพื่อยื่นเป็น divisional application ได้นั้นจะต้องมาจากคำสั่งของผู้ตรวจสอบเท่านั้นนะคะแต่ในร่างพระราชบัญญัติฉบับแก้ไขนี้ผู้ยื่นคำขอสามารถร้องขอให้มีการแยกยื่น divisional application ได้โดยไม่จำเป็นต้องรอคำสั่งจากผู้ตรวจสอบเท่านั้นค่ะโอเคครับตอนนี้เราได้ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงของสิทธิบัตรการประดิษฐ์แล้วนะครับไม่ทราบว่าในส่วนของอนุสิทธิบัตรล่ะครับในร่างพรบแก้ไขนี้มีการเปลี่ยนแปลงบ้างไหมครับมีเช่นกันค่ะโดยหลักๆเลยคือการเพิ่มระยะเวลาการร้องขอให้ตรวจสอบอนุสิทธิบัตรภายหลังการออกอนุสิทธิบัตรแต่ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าในปัจจุบันนั้นกฎหมายไม่ได้มีการกำหนดให้ตรวจสอบเนื้อหาของการประดิษฐ์ก่อนการออกอนุสิทธิบัตรดังนั้นผู้มีส่วนได้เสียจึงสามารถร้องขอให้ตรวจสอบได้ภายหลังจากการออกอนุสิทธิบัตรภายใน1 ปีแต่สำหรับร่างแก้ไขฉบับนี้ได้เปลี่ยนแปลงระยะเวลา1 ปีหลังการออกอนุสิทธิบัตรเป็นภายใน6 ปีนับจากวันที่ยื่นคำขอรับอนุสิทธิบัตรค่ะแล้วการประดิษฐ์ที่ไม่ได้รับความคุ้มครองหรือมาตรา9ล่ะครับในร่างแก้ไขนี้มีการปรับเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนครับ ร่างแก้ไขฉบับนี้ได้มีการเพิ่มเติมข้อกำหนดที่มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
นั่นคือวิธีการสัญญกรรมจะไม่สามารถขอรับความคุ้มครองสิทธิบัตรได้ นอกจากนี้ยังมีการแก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่สามารถขอรับสิทธิบัตรได้ โดยจากเดิมระบุแค่ว่าการประดิษฐ์ที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีอนามัยหรือสวัสดิภาพของประชาชนจะไม่สามารถขอรับความคุ้มครองสิทธิบัตรได้แต่สำหรับร่างแก้ไขฉบับนี้ให้รวมถึงการประดิษฐ์ที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมอย่างร้ายแรงอีกด้วยค่ะอย่างไรก็ตามการประดิษฐ์ตามที่กล่าวไปนั้นจะต้องเป็นการประดิษฐ์ที่มีการนำไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์เท่านั้นค่ะแล้วในแง่มุมทางกฎหมายอื่นที่นอกเหนือไปจากการแก้ไขกระบวนการของสิทธิบัตรและอนุสิทธิบัตรล่ะครับร่างพระราชบัญญัตินี้ยังมีการแก้ไขเพิ่มเติมส่วนใดอีกบ้างไหมครับร่างพระราชบัญญัติแก้ไขฉบับนี้ยังได้มีการกำหนดหน้าที่ให้ผู้ขอรับสิทธิบัตรสำหรับการประดิษฐ์ที่มีการใช้ทรัพยากรพันธุกรรมหรือภูมิปัญญาชาวบ้านว่าจะต้องเปิดเผยแหล่งที่มารวมถึงกำหนดว่าจะต้องมีการยื่นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการขออนุญาตก่อนการเข้าถึงและข้อตกลงแบ่งปันผลประโยชน์ด้วยค่ะนอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงหลักเกณฑ์และวิธีการของการบังคับใช้สิทธิ์ทั้งในกรณีของการบังคับใช้สิทธิ์โดยรัฐและการบังคับใช้สิทธิ์โดยเอกชนอีกด้วยค่ะโดยการแก้ไขดังกล่าวเพื่อให้เป็นไปตามข้อตกลงว่าด้วยสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาเกี่ยวกับการค้าหรือ TRIPS Agreement ค่ะครับก็หวังว่าสิ่งที่เราได้นำมาเสนอในวันนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับท่านที่ได้ติดตามชมนะครับแล้วถ้าท่านมีคำถามหรือว่าสงสัยในส่วนไหนนะครับก็สามารถติดต่อมาทางสำนักงานได้โดยตลอดนะครับค่ะและสุดท้ายนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจในส่วนของการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะก็สามารถติดตามพวกเราได้ใน EP ถัดๆไปผ่านทาง YouTube Channel Baker McKinsey Thailand นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับผม